กค่ะเพื่อนๆมีนกอะไรไม่รู้นอนนี่นอนหันหลังให้อันนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะพอดีน้องหมาออกมาเห่าเลยเดินออกมาเป็นเพื่อนน้องหมาเพื่อนๆเลยมาเห็นนกนอนอยู่ก็บอกว่านกอะไรกันนี่ค่ะนกเพื่อนๆมี2 ตัวค่ะมี2 ตัวต้องเบาๆนะคะมี2 ตัวเขามานอนตรงนี้นี่ค่ะไม่รู้ว่านกอะไร